ลุกโอ้โหสีสวยน่ากินมากๆเลยรสชาติของซอสนะครับจะออกแบบหวานๆเค็มๆนะครับว้าวหอมมากเลยดูนี่นี่แหละครับผมเสน่ห์อาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเอาละโหแกงไทยนี่มันเด็ดจริงๆ